โอเคนี่คือวิธีการสอนซื้อตั๋วนะครับโอเคขั้นแรกทำไงก่อนขั้นแรกกด English ก่อนเราจะได้รู้ว่าคืออะไร ก็เลือก IC การ์ด แล้วก็เลือก IC การ์ด IC การ์ดมันจะเป็นการ์ดที่แบบว่าเติมเงินเข้าไปซื้อครั้งเดียวแล้วก็เติมเงินเข้าไปใช้ซื้อของในเซเว่นก็ได้ขึ้นรถเมล์ก็ได้ขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินได้ทุกสายเลย ใช้ได้ทั้งรถบัสใช้ได้หมดเลย ใช่ ทุกอย่างอ่ะแล้วไงต่อครับ IC การ์ด คือการสร้างการ์ดก่อนแล้วก็เลือก nameless card เพื่อที่ไม่ต้องใส่ชื่อแต่ตอนแรกที่อุ้มมาใส่ชื่อตัวเองลงไปนะครับโคตรเท่ แล้วก็ในนาฬิกาแล้วก็จะมีช่องใส่แบงค์ ช่องใส่แบงค์พันแบงค์2,000ว่าเราจะขึ้นกี่รอบอะไรก็ว่าไป อันนี้เราไปกลับซื้อ ใช่แค่นั้นเองหรือว่าถ้าใครไม่อยากซื้อแบบเราก็เป็นอีกวิธีหนึ่งก็คือดูดูตามสถานีดูราคาว่าไปสมมติจะไปนี่ละกัน300 เยนนี้เราก็ดูก่อนว่ามันอยู่สายไหน ใส่สีส้ม สายสีส้มก็คือทางนี้ แล้วก็เลือก300แล้วก็เลือก300อันนี้ กดซี่มีเพนเซิล แล้วก็ใส่เหรียญอะไรก็ว่าไปเชบาย What is Danny?